Rolex เซอร์ไพรส์ทุกคนในปี 2023 ด้วยการเปิดตัวเยอะมากมาดูกันครับว่ามีรุ่นไหนบ้างสวัสดีครับผมนิดจากรายการ Time Machine มาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับครับเพื่อนๆที่ชอบนาฬิกาอยู่แล้วก็คงต้องติดตาม Rolex เนอะมันเหมือนกับคนชอบรถยนต์ก็จะติดตามการเปิดตัวรถยนต์รุ่นต่างๆตามอาจจะเป็นมอเตอร์โชว์ใหญ่ๆของโลกอะไรอย่างเงี้ยสำหรับวงการนาฬิกาก็จะมีงานอยู่ไม่กี่งานส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานที่ Swiss นะครับที่เป็น Watch and Wonders ที่เปิดตัวนาฬิกาหลายๆรุ่นจริงๆแล้วมันก็ห่างหายจากโมเมนต์ประมาณนี้ไปหลายปีนะเพราะว่าก่อนหน้านี้มันเรื่องโควิดทุกคนก็จะเปิดตัวแบบออนไลน์แต่คราวนี้เนี่ย Watch and Wonder ด้วยความที่นาฬิกามันยังไงมันก็ต้องการจับการสัมผัสมันเป็นของที่เวลาดูในรูปกับดูตัวจริงมันจะไม่เหมือนกันโอเคกลับมาเรื่อง Rolex ปี 2023 เขาเปิดตัวจนแบบก็น่าเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะเพราะเปิดตัวค่อนข้างเยอะมีทั้งหมด8รุ่นที่เขาลอนช์ออกมานะครับแล้วมีหลายๆรุ่นที่เหมือนจะไม่มีอะไรแต่ก็มีอะไรนะครับเดี๋ยวเรามาไล่กันนะครับว่ามีอะไรบ้างที่น่าสนใจครับเริ่มต้นด้วยพระเอกตลอดกาลของ Rolex นะครับที่เรียกว่า King of Rolex ก็คือ Daytona นั่นเองนะครับ Daytona เนี่ยปีนี้เป็นปีพิเศษของ Rolex เขาเพราะว่าเป็นฉลองครบรอบ60 ปีเพราะฉะนั้นก็เลยต้องมีอะไรพิเศษหน่อยแต่คนก่อนหน้านี้นะก็จะคาดหวังกันว่าแบบโหมันน่าจะมีอะไรแบบเปลี่ยนแปลงเยอะแยะมากมายเลยพอเจอเขาลอนช์ออกมาเป็นหน้าตาที่ใกล้เคียงเดิมมากหลายคนก็แบบเศร้าหลายคนก็ดีใจนะคนที่รอรุ่นใหม่อยู่เพราะว่ารุ่นเก่าจองไว้เป็นปีก็ไม่ได้สักทีอะไรเงี้ยก็รอรุ่นใหม่อยู่ก็อย่าคาดหวังมากเพราะของใหม่ก็ยิ่งรอกันนานกว่าจะได้เห็นตัวจริงกันก็น่าจะอีกหลายเดือนนะครับในประเทศไทยเพราะฉะนั้น Daytona เนี่ยรุ่นปี 2023 เนี่ยคือจริงๆแล้วถ้าเรามองเผินๆนะมันจะใกล้เคียงเดิมมากแต่ถ้าลงไปในดีเทลเนี่ยมีหลายอย่างที่เปลี่ยนไปเยอะมากๆเช่นกันและทำให้ดูดีขึ้นด้วยนะในความเห็นของผมใครที่สนใจก็เดี๋ยวไปลองดูคลิปที่ผมลงลึกเกี่ยวกับ Daytona ปี 2023 ได้นะครับอันนี้ผมเอาคร่าวๆก่อนนะว่า 2023 มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับในภาพรวมก็คือทุกอย่างจะเล็กลงขอบเบเซลเล็กลงเพราะว่าเราก็จะเริ่มเห็นขอบสตีลหรือว่าขอบโลหะไม่ว่าจะเป็นทองคำหรือว่าสเตนเลสสตีลเนี่ยอยู่ด้านนอกนะครับเพราะฉะนั้นทำให้ตัวขอบที่เป็นเซรามิกเนี่ยความกว้างมันลดลงอันที่2เขาทำให้ขอบตัวซับไดอัลนะครับที่อยู่ด้านในเนี่ยเล็กลงด้วยเช่นกันบางลงด้วยเช่นกันเพื่อให้แมทช์กับขอบด้านนอกนะครับก็ส่งผลให้ทุกอย่างมันเล็กลงหมดตัวหนังสือที่อยู่ในขอบที่เป็นตัวเลขจับเวลาในขอบของซับไดอัลเนี่ยก็เล็กลงด้วยเหมือนกันนะครับชุดเข็มก็เล็กลงด้วยหลักชั่วโมงหรือที่เรียกว่า hour marker เนี่ยก็เล็กลงด้วยบางลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างเนี่ยไปในทิศทางเดียวกันหมดคือมินิมอลมากขึ้นและความมินิมอลมากขึ้นเนี่ยมันทำให้ดูละเอียดละออดูหรูขึ้นด้วยในมุมหนึ่งนะครับอันที่2สบายขึ้นอย่างไรสบายขึ้นก็คือว่าเขาปรับขาหรือว่าตัวลักของนาฬิกาเนี่ยให้โค้งรับกับข้อมือมากขึ้นนะครับด้านหลังคือมันอาจจะเห็นได้ไม่เยอะนะผมว่าครั้งนี้ทำให้เดโทนารุ่นใหม่เนี่ยดูเนียบขึ้นแล้วก็ดูสลิมดูสเลนเดอร์มากขึ้นอันนี้คือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงของ 2023 นะครับถามว่าอย่างที่บอกถ้าดูภาพเฉยๆเนี่ยเหมือนเดิมเลยแต่ถ้าเอาเปรียบเทียบกันเนี่ยโอ้โหเยอะนะแล้วผมก็ชื่นชมนะเพราะว่าการที่ทำให้นาฬิกาที่มันแบบเจ๋งมากอยู่แล้วดีมากอยู่แล้วเป็นที่ต้องการของคนทั่วโลกอยู่แล้วเนี่ยให้ดีขึ้นไปอีกเนี่ยผมว่ามันยากมากจริงๆแต่โรเล็กซ์ก็ทำได้อันนี้ก็ชื่นชมนะเพราะว่ารุ่นใหม่เนี่ยมากับเครื่องใหม่ด้วยนะครับเป็นคาลิเบอร์ 4131 ซึ่งบางลงกว่าเดิมพอมันบางลงกว่าเดิมเนี่ยเขาก็เลยทำตัวเรือนของ Daytona เนี่ยได้บางลงใครที่เคยจับ Daytona หรือมีเป็นเจ้าของ Daytona อยู่แล้วจะรู้สึกเลยว่าจริง Daytona มันก็เป็นนาฬิกาจับเวลาที่บางอยู่แล้วนะแต่พอเจอเครื่องที่บางลงไปอีกเนี่ยเขาก็เลยทำ Daytona เนี่ยให้บางลงไปอีก 0.5 มิลนะครับซึ่งเป็นตัวเล็กนิดหน่อยมากนะ 0.5 มิลแต่ว่าในความเป็นจริงเวลามันอยู่บนข้อมือเพราะว่าเรารู้สึกได้ว่ามันบางลงเข้าไปอีกนะครับและที่สำคัญในตัว Platinum เนี่ยเป็นครั้งแรกนะครับของ Daytona ที่ Rolex โชว์เครื่องครับคือเราอาจจะเคยเห็นพวก Swiss Watch ที่เป็นแบบไฮเอนด์แต่การเปลือยหลังเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียนะข้อดีก็คือว่าแน่นอนเราได้เห็น movement กลไกสำหรับคนที่ชื่นชอบกลไกแต่ข้อเสียคือมันจะทำให้เห็นเลยว่ามันมีความไม่เรียบร้อยความไม่สวยอะไรอยู่ตรงไหนจะเรื่องการกันน้ำอีกอะไรอย่างเงี้ยแต่โรเล็กซ์ด้วยความที่เขาพุชของ Daytona มันคือไปในทางหรูมันไม่ใช่เป็นลุยละมันไปในทางหรูมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้นี่เลยมาด้วยแล้วเขาก็ทำเครื่อง 4131 ได้สวยมากนะครับมีโรเตอร์ที่เป็นทองคำนะครับมีการขัดแต่ง
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนเข้าสู่อีกยุคหนึ่งของ Rolex แล้วนะครับแล้วก็สำหรับราคาของ Daytona นะครับถ้าเป็นสตีลก็อยู่ที่ 546,000 บาทราคาป้ายนะทุกคนจะตกใจเพราะว่าในชีวิตจริงเราหาราคานี้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับส่วนตัวที่เป็นทองคำนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ1,500,000 กว่าบาทนะครับประมาณ1,500,000ก็จะแตกต่างกันไปถ้ามีเพชรก็อาจจะขึ้นไปถึง1,600,000อะไรอย่างเงี้ยครับโอเคเดี๋ยวจะเยอะกันไปเดโทน่าก็ประมาณนี้นะครับภาพรวมก็คือหรูขึ้นสลิมขึ้นมินิมอลมากขึ้นนะครับต่อไปรุ่นที่2อันนี้คือแบบเป็นเซอร์ไพรส์ของงานของ Rolex เลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่า Rolex เนี่ยไม่ได้ลอนช์รุ่นใหม่มาเนี่ยผมจำไม่ได้นะคำว่ารุ่นใหม่เนี่ยหมายถึงว่าเป็นโมเดลไลน์อัพใหม่เนี่ยนะมานานไม่รู้กี่สิบปีแล้วอะจำไม่ได้แล้วอะแล้วเขาก็ลอนช์รุ่นใหม่มาที่ใช้ชื่อว่า Rolex Perpetual 1908นะครับซึ่งเป็น dress watch แบบจ๋าเลยคือใครรู้สึกว่าเดทจัดก็เป็นกึ่งเดรสแล้วใช่ไหมแต่มันก็ยังเป็นไฮบริดนะเป็นเดรสก็ใส่แบบลำลองก็ได้แต่1908เนี่ยเป็นเดรสแบบเดรสเลยอะเหมือนถ้าจะเปรียบเทียบผมรู้สึกมันก็เหมือนกับ Patek Philippe Calatrava นะครับในแบรนด์ของ Rolex นั่นเองนะครับที่น่าสนใจมากๆก็คือว่าเขาทำมารุ่นแรกสวยเลยคือผมเป็นคนชอบนาฬิกาเดรสแล้วก็ชอบนาฬิกาที่มีความเป็นวินเทจอยู่แล้วเรื่องนี้ได้หมดเลยนะครับแต่อย่างที่บอกนะด้วยความที่เป็นเดรสแล้วก็ไปในทางหรูหรานะครับแล้วก็วาง positioning สูงเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ทำเฉพาะวัสดุที่มีค่าเท่านั้นนั่นก็คือว่ามี Yellow Gold มี White Gold นะครับ1908ถ้าเพื่อนๆเห็นหน้าปัดก็จะนึกภาพเหมือนมันกลับไปเป็นนาฬิกาที่เป็นวินเทจประมาณหนึ่งนะหน้าปัดสีขาวหรือสีดำมีตรง Minute Tracker ที่เป็นเหมือนเป็นรางรถไฟนะครับมีขอบที่เป็นขอบฟลุตแต่เป็นขอบฟลุตที่บางแล้วก็เล็กมากๆถี่มากๆนะครับคือถามว่ามันยังมีความเป็นเอกลักษณ์ของ Rolex อยู่ไหมมีเพราะไอ้ขอบฟลุตนี่แหละแต่เขาทำขอบฟลุตให้ความรู้สึกผมมันเหมือนขอบฮอปเนลของ Patek Philippe นะครับซึ่งทำได้สวยมากนะครับเขาก็ยังมีเลข3เลข9เลข12ที่เป็นแบบแอพพลายลงไปบนหน้าปัดแต่ที่สำคัญเขาทำให้มันดูเรียบง่ายมากขึ้นด้วยการทำตัว small second อยู่ตรงบริเวณ6นาฬิกานะครับซึ่งเป็นเข็มวินาทีให้เห็นนะครับซึ่งอันเนี้ยสำหรับส่วนตัวสำหรับ Race Watch นะผมชอบ small second มากเพราะว่ามันทำให้มันไม่มีเข็มวินาทีที่แบบเลื่อนแบบเกะกะอยู่บนหน้าปัดมันไปอยู่ตรงวงกลมเล็กๆอยู่ตรง6นาฬิกาคือมันทำให้เราเห็นว่าโอเคนาฬิกามันยังทำงานอยู่นาฬิกามันเดินอยู่ที่กี่วินาทีแต่ว่ามันไม่ทำให้เกะกะรบกวนสายตามันไม่กวนความสวยของหน้าปัดเรือนนั้นนะอันนี้คือเป็นการออกแบบที่ดีมากนะครับเครื่องเป็นคาลิเบอร์ใหม่ด้วยนะครับเป็นเครื่อง7140นะครับสำรองพลังงานได้อยู่ที่66ชั่วโมงนะครับแล้วก็เป็นChronometer Certified เช่นกันนะอันนี้ Rolex เป็นทุกรุ่นอยู่แล้วนะครับก็คือบวกลบ2วินาทีต่อวันนะครับคือเมื่อก่อนเนี่ยเราจะมีตัวเดรสที่เรียกว่าเป็นตัวที่เราต้องซื้อสะสมยอดนั่นแหละก็อาจจะเป็นเชลลินี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนตัวผมว่าเชลลินี่มันเดินทางมาไกลเกินไปอะไกลจากรุ่นเดิมๆนะเชลลินี่รุ่นเก่าๆผมชอบนะไซส์ก็ดีแล้วก็ความที่เขาเป็นวินเทจก็ดีแต่ว่ารุ่นใหม่ๆเนี่ยมันเริ่มความรู้สึกผมเองนะคนอื่นอาจจะไม่ได้รู้สึกคือผมรู้สึกมันเยอะเกินไปมันใหญ่เกินไปมันดูไม่ traditional สำหรับdress watch นะครับคราวนี้ที่ลอนช์1908มาเนี่ย Rolex ก็ discontinue Cellini line-up ไปเรียบร้อยแล้วสนนราคาของ Rolex Perpetual 1908เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 790,000 กว่าบาทนะครับประมาณ 800,000 นั่นเองก็ยังไม่แตะล้านถามว่าถูกกว่า Patek Philippe Calatrava ไหมก็ยังถูกกว่าอยู่นะครับก็ไม่รู้จะเป็นข้อดีหรือข้อเสียนะครับก็ 800,000 ก็เป็นราคาที่สูงอยู่ไม่น้อยแต่ถ้าสำหรับผมนะเกิดผมอยากได้สปอร์ตรุ่นใดรุ่นหนึ่งของRolex ยกตัวอย่าง Daytona รุ่นใหม่แล้วเขาบอกผมว่าจะต้องสะสมยอดนะจะต้องซื้อไอ้นู่นไอ้นั่นไอ้นี่ให้ได้ครบเท่าไหร่1,500,000หรืออะไรก็แล้วแต่ว่าไปเนี่ยตัว1908เนี่ยจะเป็น1เรือนที่ผมสามารถซื้อสะสมยอดด้วยความเต็มใจถ้าผมจะซื้อนะผมจะไม่รู้สึกว่าผมถูกบังคับซื้อเท่าไหร่นะผมจะรู้สึกว่าผมยินดีที่ได้เรือนนี้ด้วยแล้วผมก็อาจจะได้ตัวสปอร์ตหรือว่าตัว Daytona ที่ผมอยากได้ด้วยนั่นคือความรู้สึกที่ผมรู้สึกกับตัว1908นี้นะครับแล้วก็1908อย่างที่บอกมากับหน้าปัดดำหน้าปัดขาวนะครับแล้วก็มี Yellow Gold แล้วก็ White Gold ให้เลือกครับรุ่นต่อไปรุ่นที่3รุ่นคือ Yacht Master นั่นเองนะครับแต่วันนี้เนี่ยเขาลอนช์ Yacht Master เป็นไซส์เดียวนะครับที่ออกมาใหม่ก็คือว่าไซส์42มิลนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เขาออกมาแล้วแหละในตัวเรือนที่เป็น White Gold นะครับคราวนี้เขาเอาวัสดุใหม่ซึ่งเขาเพิ่งลอนช์ก่อนหน้านี้ไปกับตัว Deep Sea Challenge นะครับไอนาฬิกาที่อย่างกับนาฬิกาแขวนผนังเรือนใหญ่มากนะครับแล้วคนก็ใส่ไม่ได้หลายคนซื้อไปเก็บ ไม่ได้ซื้อไปใส่อะไรเขาก็เลยใช้วัสดุที่เป็น
Rolex Titanium เนี่ยหรือเขาเรียกว่า RLX Titanium เนี่ยมาใช้ใน Yacht Master 42 รุ่นนี้นะครับเอาจริงๆนะดูแว็บแรกเนี่ยมันใกล้เคียงกับ Submariner มาก และที่สำคัญราคามันอยู่ที่ประมาณ 500,000 บาท 500,000 เศษๆนะครับ 500,000 อาจจะเกือบๆ 501,000คนก็อาจจะมีคำถามว่าแบบเฮ้ยแล้วมันในเมื่อมันใกล้เคียงกับ Submariner ขนาดนั้นอะแล้วจะซื้อมันทำไมอะเพราะ Submariner ถูกกว่าตั้งหลายแสนประมาณแสนกว่า200,000เนี่ยอันที่หนึ่งอาจจะเกิดจากว่า Submariner มันหาซื้อราคานั้นจริงไม่ได้หรอกเพราะว่าอยู่ในตลาดมันก็5-6แสนแล้วล่ะถ้าจะซื้อจริงๆของใหม่นะเพราะว่าราคา resale มันอยู่ประมาณนั้นอาจจะประมาณ500,000กว่าอันที่2สำหรับคนที่รู้สึกว่าเขาชอบความเป็น monotone นะ monotone ของ Submariner ก็คือว่าสีเงินสีดำอย่างเงี้ยแต่เขาอยากได้อะไรบางอย่างที่มันไม่ซ้ำกับคนอื่นเรือนนี้ก็อาจจะตอบโจทย์ได้เพราะว่า Wood and Tone ของเรือนเนี้ยคือเหมือน Submariner เลยก็คือเป็นสีเงินกับสีดำแต่เงินเนี่ยมันจะเป็นเงินที่ออกเทานะเพราะมันเป็นสีของไทเทเนียมนะครับ Yacht Master 42 เรือนเนี้ยเขาถูกขัดแต่งลายให้เป็นผิวแบบซาตินเพราะฉะนั้นมันก็จะค่อนข้างทนทานต่อรอยขีดข่วนระดับหนึ่งแล้วทาง Rolex เองเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาใช้ไทเทเนียมที่เป็นเกรด 5 ซึ่งทนทานมากๆนะครับไม่ว่าจะทนทานต่อรอยขีดข่วนทนทานต่อการกัดกร่อนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเรือนเนี้ยจะมาด้วยน้ำหนักที่เบามากๆนะครับตัว Yacht Master เนี่ยกันน้ำ100 เมตรนะครับ เพราะฉะนั้นตัวเรือนเนี่ยจึงไม่จำเป็นต้องออกแบบให้หนาเท่าแล้วพอมันมารุ่นใหม่เนี่ยตัวเนี้ยที่เป็นไทเทเนียมด้วยแล้วเนี่ยมันเลยยิ่งเบามากขึ้นไปอีกอันนี้คือข้อดีของไทเทเนียมนะครับ Yacht Master 42 ไทเทเนียมเนี่ยน่าสนใจสำหรับคนที่อยากได้นาฬิกาใส่ลุยเหมือน Submariner ไม่ต้องกังวลเลยมากแต่บางกว่าหรูกว่าและเบากว่านะครับ ครับราคาตอนเปิดตัวนะครับอยู่ที่ 58,100 บาทนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 500,000 นิดๆนะครับลองเข้าไปดูดีเทลกันได้นะครับนาฬิการุ่นต่อไปอันนี้เป็นรุ่นที่ผมชอบมากอีกรุ่นหนึ่งเนาะแล้วก็อยากเชียร์ให้ทุกคนชอบเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันเป็นนาฬิกาที่เป็นเครื่องเป็นกลไกที่ดีที่สุดของ Rolex ณเวลานี้แล้วนั่นก็คือ Rolex Sky Dweller นะครับ Sky Dweller เนี่ยในปีนี้ก็ไม่ได้เปลี่ยน หน้าตาหรือว่าไม่ได้เปลี่ยนกลไกไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากนะครับแต่เขาเพิ่มมากกว่าเรียกว่าเพิ่มสีใหม่เข้ามาเพิ่มอะไรใหม่เข้ามานิดๆหน่อยๆนะให้คนหลายกลุ่มเข้าถึงได้มากขึ้นนะครับที่สวยมากๆเลยนะก็คือเป็นตัวเรือนที่เป็นสตีลแต่หน้าปัดสีเขียวมาคือยังไม่เห็นตัวจริงนะแต่เห็นรูปแล้วแบบมันเป็นเขียวแบบโอลีฟอะเขียวมะกอกซึ่งมันดูสวยมากๆนะครับคือก่อนหน้านี้ปีก่อนผมได้ Sky Dweller ที่เป็นหน้าปัดน้ำเงินมาซึ่งผมว่ามันก็แบบโอ้โหสวยจนไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอะแต่เขียวเรือนเนี้ยมันสวยอีกแบบหนึ่งมันสวยแบบมีความวินเทจเพิ่มเข้ามาเพราะว่าโทนสีเขียวโอลีฟเนี่ยมันไม่ใช่เขียวสว่างมันเป็นเขียวที่ให้ความรู้สึกแบบอบอุ่นน่ะเหมือนฤดูใบไม้ผลิหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันเข้ากับตัวมาร์กเกอร์สีแดงที่อยู่บนหน้าปัดได้เป็นอย่างดีคือหน้าน้ำเงินเนี่ยมันดูสว่างสดใสเด่นมากๆนะครับแต่พอเป็นหน้าเขียวเนี่ยมันดูสุขุมมากขึ้นซึ่งอันนี้ผมชอบเหมือนกันนะครับปีที่แล้วเนี่ยเขามีตัวที่เป็น Sky Dweller ที่เป็นสายยางหรือที่เรียกว่า Oyster Flex นะครับซึ่งมันดูสปอร์ตมากขึ้นปีเนี้ยเขา launch รุ่นที่เป็น White Gold ออกมานะครับแล้วก็เป็นหน้าปัดดำด้วยเป็นดำแบบสว่างหน่อยก็คือเป็นเหมือน Sunburst เล่นแสงได้เนี่ยมันก็เลยทำให้มันดูเรียบเท่มากขึ้นนะครับก็คือเป็นสายยางที่สีดำเข้ากับหน้าปัดใครชอบอะไรที่มันดูแมนๆหน่อยก็จะชอบเรือนนี้นะครับแล้วก็สุดท้ายที่เขา launch ออกมาก็จะเป็นตัว Rose Gold แต่มาในหน้าปัดสีฟ้าซึ่งผมว่ามันแบบอื้อฮือคือก็ไม่ได้นึกว่า Rose Gold กับสีฟ้ามันจะไปอยู่ด้วยกันได้ขนาดนี้นะแต่ว่าพอมาเจอเขาวางมาในรุ่นเดียวกันเนี่ยแล้วผมรู้สึกว่ามันสวยจริงๆมันสวยจริงๆนะครับครับและสำหรับ Sky Dweller ที่เป็นสตีลนะครับราคาก็อยู่ที่ 572,600 บาทนะครับและสำหรับตัวเรือนทองคำเนี่ยทาง Rolex ให้ไปสอบถามราคากันที่หน้าร้านเอาเองนะครับก็ล้านกว่าแน่นอนนะครับ แต่สำหรับใครที่ชอบนาฬิกาที่เป็นฟังก์ชันที่เรียกว่าเป็น High Complication เนี่ยอย่าง Annual Calendar อย่างเรือนเนี้ยผมว่าน่าสนใจนะแล้วก็เป็น Rolex ที่ดูทั้งหรูและสปอร์ตในเวลาเดียวกันนะครับถัดมาเป็นรุ่นฮิตอีกรุ่นหนึ่งนะครับก็คือ Rolex GMT Master 2 นั่นเองนะครับ GMT Master 2 เนี่ยด้วยความที่เขามีสีเยอะเนาะมีดีเทลเยอะตั้งแต่สมัยก่อนจนถึงปัจจุบันแล้ว เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นนาฬิกาที่ใครที่ไม่ชอบอะไรที่แบบขาวๆดำๆอะไรเงี้ยก็จะชอบ GMT Master 2 นะครับไม่ว่าจะเป็น Pepsi Batman ทั้งหลายนะครับล่าสุดเขาออกตัวใหม่มาซึ่งจะมีอยู่2รุ่นนะครับก็คือเป็นตัว2กษัตริย์นะครับหรือว่า Two Tone และอีกรุ่นหนึ่งก็คือตัวที่เป็น
full yellow gold เลยคือทั้ง2รุ่นเนี้ยมาพร้อมกับขอบเบเซลสีใหม่นะครับที่เป็นสีดำเทาคืออันนี้ก็ค่อนข้างหักปากกาเซียนเหมือนกันเพราะไม่มีใครคิดว่า Rolex จะ launch ขอบสีนี้ออกมานะครับแต่ว่าพอมันเข้ากับทองแล้วเนี่ยมันสวยจริงๆแต่มันสวยแบบ Vintage นะใครที่ชอบนาฬิกาใหม่ๆสมัยใหม่สวยๆเงี้ยก็น่าจะไม่ชอบน่าจะไปชอบ Batman น่าจะไปชอบ Pepsi มากกว่าแต่ว่าใครที่ชอบ Vintage อย่างผมรู้สึกว่าGMT รุ่นนี้สวยนะโดยเฉพาะตัวที่เป็นแบบ Full Yellow Gold อะแล้วสาย Jubilee ด้วยคือมันดูแบบเราซื้อนาฬิกาใหม่ที่เป็น feeling vintage แต่ว่าเป็นนาฬิกาที่ไม่ต้องกังวลเรื่องการซ่อมบำรุงไม่ต้องกังวลเรื่องความทนทานไม่ต้องกังวลเรื่องการรอยขูดขีดเนี่ยเพราะมันเป็นเซรามิกแล้วเงี้ยก็ถือว่าเป็นนาฬิกาที่น่าสนใจในมุมนั้นนะแต่ถ้าเทียบกับ Vintage เนี่ยยังไง Vintage ก็ได้เปรียบเรื่องมูลค่าที่มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอยู่ดีนะครับ บางคนบอกว่าอ้าว GMT Master 2มันก็มี2กษัตริย์หรือว่า Two Tone อยู่แล้วนี่ใช่ครับแต่ว่าก่อนหน้าเนี้ยตัว Two Tone เขาจะเป็นเฉพาะที่เป็น Rose Gold นะครับแล้วก็ขอบเนี่ยก็จะเป็นบางคนก็เรียกว่า Root Beer นั่นแหละมันเป็นความสวยที่ดูโมเดิร์นขึ้นนะครับแต่ว่าไอ้ตัวใหม่ที่เขา launch ออกมา Two Tone ตัวใหม่เนี่ยคือมันเป็น Yellow Gold สายเนี่ยเป็น Jubilee ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะดูแบบ เหมือนเป็นนาฬิกาคนละยุคเลยอะทั้งที่จริงๆมันเป็นนาฬิกายุคเดียวกันนะแต่ว่าฟีลลิงของทั้ง2เรือนเนี้ยแตกต่างกันอย่างชัดเจนผมว่าเขาก็ตั้งใจมาจับกลุ่มคนที่ชอบอะไรที่มันดู Retro แต่ว่าอยากได้ความใหม่ความสมัยใหม่ความทนทานไรเงี้ยราคาก็จะเพิ่มขึ้นกว่าเดิมนิดหนึ่งนะราคาตัว Two Tone ที่เป็น Yellow Gold สาย Jubilee ขอบดำเทารุ่นใหม่ราคาอยู่ที่ 595,300 บาทนะครับก็เกือบ600,000แล้วก็จะแพงกว่ารุ่นที่เป็น Two Tone ที่เป็น Rose Gold สาย Oyster เนี่ยประมาณ10,000นะครับซึ่งก็อันนี้คือผมว่ามันกลายเป็นความชอบมากกว่าแล้วว่าเราชอบอันไหนมากกว่านะครับรุ่นต่อมานะครับเป็นรุ่นคลาสสิกตลอดกาลเช่นกันนะคือ Explorer นะครับหรือบางคนอาจจะเรียกเป็น Explorer 1นะเพราะว่า Explorer 2มันจะเป็นที่มีฟังก์ชันของ GMT ด้วย Explorer เนี่ยเป็นหน้าปัดที่คลาสสิกมากนะตัวเลข369ที่เป็นฟอนต์เนี่ยมันเป็นฟอนต์ที่ดูเรียบง่ายคลาสสิกและด้วยความที่ Explorer เนี่ยไม่มีวันที่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าปัดมันจะดูสมมาตรมากๆนะครับสำหรับผมนะถ้าใครบอกว่าอยากมี Rolex เรือนเดียวที่แบบกึ่งสปอร์ตหรือว่าใส่เดรสใส่ไปไหนก็ได้ใส่แบบใส่ไปได้ทุกงานอะผมก็แนะนำตัว Explorer นะเพราะว่ามันเป็นนาฬิกาที่เป็นไฮบริดจริงมันเข้ากับได้ทุกอย่างจริงๆนะครับคราวเนี้ยเขาก็ออกมาตัวใหม่นะครับซึ่งก็ไม่ได้ต่างอะไรมากหรอกเขาก็ปรับจาก36ที่มีอยู่เนี่ยเพิ่มรุ่นที่เป็น40มิลขึ้นมาสำหรับคนที่ข้อมือใหญ่หน่อยแล้วอยากใส่ Explorer นะครับแต่สำหรับส่วนตัวผมนะผมก็ยังรู้สึกว่า Explorer เนี่ยมันต้องเป็น36อะอาจจะด้วยผมเองก็ข้อมือปกติไม่ได้ใหญ่มากเหมือนฝรั่งเนี่ยใส่36เนี่ยมันสวยที่สุดแล้วผมรู้สึกว่า Explorer 36มันมีความ Vintage ในตัวมันมีเรื่องราวต่างๆนานามาซึ่งมันดูเข้ากับไซซ์ประมาณนี้มากกว่าที่เป็นแนวเดรสมากกว่าจะเป็นสปอร์ตแต่สำหรับบางคนที่รู้สึกว่าแบบอยากใส่นาฬิกาที่มันเป็นทรงสปอร์ตอะมันต้องใหญ่มันต้อง40มิลเนี่ยเขาก็เลยทำมาให้เป็นทางเลือกนะครับ โดยสนนราคาเนี่ยก็จะแพงกว่ารุ่น36มิลประมาณ10,000นะครับโดยที่36มิลเนี่ย261,700นะครับแต่ว่าตัวที่เป็น40มิลเนี่ยจะอยู่ที่276,800 บาทนะครับก็จะต่างกันอยู่ประมาณ10,000กว่าบาทนะครับก็แล้วแต่เลยถ้าถามผมว่าก็คือแต่ละคนต้องไปลองบนข้อมือนะครับผ่านกันมา6รุ่นแล้วนะครับในปี2023คราวนี้มาดูรุ่นที่7ซึ่งเป็นรุ่นที่ สร้างเซอร์ไพรส์แล้วก็สร้างรอยยิ้มให้คนได้มากมายนะครับนั่นก็คือตัว OP เนี่ยแหละเอาอีกแล้วนะครับ OP เนี่ยหลายปีก่อนเนี่ยก็ทำเรื่องฮือฮามากด้วยการออกสีหน้าปัดต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นสีแดงสีเขียวสีเหลืองสีชมพูสีฟ้าที่บางคนเรียกชื่อเล่นว่า Tiffany Dial เนี่ยมันก็เลยสร้างปรากฏการณ์ใหม่ๆขึ้นมามากมายจากนาฬิกาที่เป็นนาฬิกาเริ่มต้นของ Rolex แล้วก็เมื่อก่อนไม่มีใครสนใจเลยพูดตรงๆเดินไปที่ช็อปเนี่ยมีตลอดเวลาและทุกคนก็จำใจซื้อเพราะว่ามันต้องพ่วง หรือว่าซื้อสะสมยอดให้ได้เรือนสปอร์ตที่ต้องการแต่พอหลังจากที่เขาทำตัวที่เป็นหน้าสีออกมาเนี่ยโอ้โฮปรากฏว่ามันขายดิบขายดีด้วยตัวของมันเองเลยแล้วกลายเป็นว่าไม่ใช่ต้องซื้อเพื่อพ่วงแล้วแหละแต่ว่าอาจจะต้องซื้อเรือนอื่นเพื่อที่จะพ่วงให้ได้เรือนนี้ด้วยซ้ำนะครับมาปีนี้ทำเก๋ออกมาอีกนะครับทำเป็นอันนี้เป็นสีแบบรวมมิตรขึ้นมาเลยนะครับฝรั่งเขาเรียกกันว่าหน้าปัดแบบบับเบิลนะครับเพราะว่ามันจะเป็นเหมือนแบบเป็นฟองน้ำเล็กๆๆๆๆมากมายนะครับกองอยู่ประมาณครึ่งล่างของหน้าปัดนะ
โดยที่ฟองแต่ละฟองเนี่ยมีเล็กมีใหญ่สลับกันและสีทั้งหมดเนี่ยก็คือสีที่เขาลอนช์ใน OP คราวที่แล้วนั่นเองเอาตรงๆนะแวบแรกที่เห็นเนี่ยผมแบบโอ้โห Rolex เล่นอะไรเนี่ยความรู้สึกคือแวบแรกคือเฮ้ยนี่มัน Swatch หรือเปล่าอย่างเงี้ยแต่ต้องยอมรับจริงๆว่าพอดูไปเรื่อยๆเนี่ยเออผมกลายเป็นชอบจริงๆนะผมดูแล้วรู้สึกว่าแบบมันคงเป็นดีไซน์ที่มันผ่านการคิดมาเยอะแวบแรกเรารู้สึกว่าแบบมันเล่นไปไหมอะอะไรอย่างเงี้ยแต่พอดูไปดูมากลับรู้สึกว่าชอบมันคือถ้าเรามี Rolex Oyster Perpetual หรือว่ามี Datejust ที่เป็นรุ่นเบสิกสีหน้าปัดทั่วๆไปสีเงินสีทองสีดำอะไรอย่างงี้อยู่แล้วเนี่ยมันมาสร้างสีสันให้คอลเลกชันของเรานะถ้าเราจะสะสมเพิ่มเนี่ยเรือนนี้มากับไซซ์36และ41เท่านั้นนะครับตัว28มิลตัว31มิลจะไม่มีหน้าปัดบับเบิลนะครับจะมีแค่36กับ41เท่านั้นซึ่งแน่นอนก็คงรอกันอีกนานหรือว่าต้องสะสมยอดต้องอะไรกันอีกแน่นอนเพราะว่ามันน่าจะต้องฮอตฮิตมากๆนะครับในมุมหนึ่งผมว่า Rolex เองก็พยายามจับกลุ่มที่เด็กลงด้วย สำหรับราคานะครับหน้าบับเบิลนะครับก็จะเป็นราคาที่ไม่ได้แตกต่างจากหน้าสีอื่นๆนะครับก็ยังเป็นราคาเดิมหมดเลยไม่ได้มีการบวกเพิ่มพรีเมียมแต่อย่างใดก็อยู่ที่219,900 บาทราคาเริ่มต้นนะครับในตัว36มิลอันนี้พูดถึงราคาป้ายนะไม่ได้พูดถึงราคารีเซลในตลาดนะครับแต่ถ้าเป็น41มิลเนี่ยก็จะอยู่ที่231,300 บาทนะครับก็จะต่างกันประมาณ 11,000 บาทนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เป็น Good Surprise ที่ผมเริ่มชอบมากขึ้นเรื่อยๆนะครับสุดท้ายก็จะเป็นรุ่นที่8นะครับซึ่งเป็นตัวท็อปของฝั่ง Dress ของ Rolex นะครับแล้วก็เป็นนาฬิกาในฝันของคนที่ประสบความสำเร็จหลายๆคนหรือคนที่มองว่านี่คือนาฬิกาแห่งความสำเร็จนะครับก็คือ Rolex Day-Date นั่นเองนะครับซึ่งในปีนี้เนี่ยโดยเฉพาะตัว Day-Date 36นะเขาก็ลอนช์มาในหน้าปัดที่เป็นหน้าปัดใหม่ซึ่งมันควรจะมีจริงๆอะจริงๆใจจริงผมอยากให้มันมีไปจนถึง Datejust ด้วยซ้ำนะครับซึ่งโอเคอาจจะรอ2-3ปีเขาอาจจะใจดีเอามาใส่หน้าปัดสวยๆแบบนี้ใน Datejust บ้างก็ได้นะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยในปีนี้เขาก็ลอนช์มาในหน้าปัดที่เป็น Day-Date 36มิลนะครับ Day-Date 36เนี่ยเขาก็จะมีหน้าปัดใหม่ขึ้นมานะครับอย่างตัวที่เป็น Ever Rose Gold หรือว่าตัวที่เป็นทองชมพูนะครับก็จะมีหน้าปัดสีเขียวที่ทำจากหิน Aventurine นะครับซึ่งแบบมันสวยมากๆผมรู้สึกว่าสีเขียวหรือโทนเขียวเนี่ยมันเข้ากับ Rose Gold ได้เป็นอย่างดี มีอีกรุ่นหนึ่งก็คือเป็นตัว Yellow Gold นะครับที่ทำจากหินสีส้มนะครับที่เรียกว่าเป็นหินคาเนเลียนนะครับก็เป็นหินสีส้มความรู้สึกเหมือนเป็นซันเซ็ตอะพระอาทิตย์ตกถ้าดูจากหน้าปัดนะครับมันจะไล่เฉดลงมาอะไรเงี้ยแล้วดูสวยมากๆนะครับแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งที่เขาออกมาใหม่ก็คือเป็นสี turquoise นะครับซึ่งเป็น turquoise ที่มีลายแร่ของหิน turquoise ตามธรรมชาติอย่าง3เรือนที่พูดไปทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นหินธรรมชาติจริงๆนะครับไม่ได้ทำมาจาก หน้าปัดที่มาแต่งสีหรือว่าทำลวดลายให้เป็นหินนะครับแต่เป็นหินธรรมชาติจริงเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละเรือนจะไม่เหมือนกันเลยนะครับมันอยู่ที่ว่าเขาเอาส่วนไหนของหินมาแต่ว่ามันก็จะมีสีมีอะไรที่ใกล้เคียงกันหมายถึงเวลาเขาเลือกมานะเพื่อให้มันไปในทางเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเขาลอนช์ออกมาเป็น3รุ่นนะครับก็มี Rose Gold หน้าหิน Aventurine สีเขียวนะครับมี Yellow Gold หน้าหิน Carnelian สีส้ม Sunset นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นไวท์โกลด์นะครับทองคำขาวที่มาพร้อมกับหน้าปัดที่ทำจากหินเทอร์คอยส์สีฟ้านั่นเองนะครับตัวหลักชั่วโมงก็จะฝังเพชรอะไรแบบเยอะแยะมากมายนอกจากขอบเพชรแล้วก็ยังมีตัวเลขที่ฝังเพชรอีกอะไรอย่างเงี้ยครับก็ใครที่ชอบความหรูหรามากๆก็ต้องอย่างนี้แหละครับแต่ถ้าถามว่าราคาเท่าไหร่นั้นอันนี้ยังไม่รู้เพราะว่าเขาบอกว่าต้องสอบถามราคา คืออะไรที่มันแพงมากๆเนี่ย Rolex ก็จะให้ไปสอบถามราคาเอาที่ช็อปนะครับแต่ก็ประมาณคร่าวๆได้อย่างเช่นว่าถ้าเป็น Rolex Day-Date 36มิลที่เป็น Ever Rose Gold ทั้งเรือนเนี่ยหน้าปัดปกติไม่มีเพชรไม่มีอะไรเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 1,372,500 บาทนะครับเพราะฉะนั้นก็สำหรับตัวที่เป็นหน้าปัดหินพิเศษและด้วยความเป็นเพชรอีกก็อาจจะบวกเพิ่มไปสัก5-6แสนอะไรเงี้ยโดยประมาณนะครับอันนี้ก็เป็นคร่าวๆของ Day-Date ที่เขาไม่ได้ปรับ เปลี่ยนอะไรมากมายแต่ว่ามีการเพิ่มทางเลือกของความซูเปอร์ลักชัวรีให้มากขึ้นอีกก็คือเหมือนตอกย้ำว่าถ้าคุณยังอยากได้ความหรูหราเป็นแบบนาฬิกาแห่งความสำเร็จเนี่ยยังไงก็ยังต้องเป็น Day-Date อยู่ครับและนั่นคือ8รุ่นที่ลอนช์ออกมาในปี2023ของ Rolex นะครับก็ถือว่าเยอะเลยทีเดียวนะครับจริงๆเขายังมีรุ่นซ่อนๆอยู่อีกนะไม่ได้แบบแถลงข่าวออกมาแต่ว่ามีอยู่ในแคตตาล็อกด้วยอย่างเช่นพวกที่เรียกว่าเป็น Ice Out นะครับก็คือว่าเป็นนาฬิกาที่เป็นเพชร
ทั้งเรือนทั้งสายไปเลยอย่างเงี้ยก็มีทำออกมาเหมือนกันด้วยนะครับ3-4รุ่นนะครับที่ทำออกมาแต่ว่าไม่ได้ลงในแคตตาล็อกหลักนะครับตื่นตาตื่นใจเนาะก็ตื่นเต้นไปด้วยคือเพื่อนๆอาจจะบอกเฮ้ยมันออกมาหลายรุ่นเนี่ยไปซื้อรุ่นไหนดีอะไรอย่างเงี้ยคือประการแรกเนี่ยบางคนอาจจะบอกว่าคือปัญหาแรกคือจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อก่อนนะครับอันแรกอันที่2เนี่ยผมว่าที่เป็นปัญหาหนักกว่าคือถึงแม้จะเก็บเงินได้แล้วเตรียมไว้ได้แล้วก็ไม่มีของให้ซื้ออีกเหมือนเดิม เช่นกันนะครับเพราะว่าออร์เดอร์ที่ค้างอยู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นรุ่นสปอร์ตรุ่นพิเศษทั้งหลายเนี่ยหลายคนก็รอกันมา5-6ปีแล้วก็ยังไม่ได้นาฬิกาเพราะฉะนั้นพอมันเป็นรุ่นใหม่ออกมาเนี่ยตัวเก่ามัน discontinue ใช่ไหมครับเขาก็จะ migrate ไปกับให้ไปเป็นรุ่นใหม่แทนอย่าง Daytona รุ่นเก่าเขาก็จะ migrate ให้ไปเป็น Daytona รุ่นใหม่แทนแล้ว Daytona รุ่นใหม่มันก็ยิ่งฮอตมากขึ้นอีกคนก็ยิ่งต้องการ demand มากขึ้นอีกมีคนต้องการมากขึ้นอีกเนี่ย ก็นึกไม่ออกว่าจะได้นาฬิกายังไงนะครับแต่ก็ลองตั้งเป้าลองไปสอบถามที่ดีลเลอร์กันดูนะครับคิดว่าในเมืองไทยก็น่าอีกสัก3-4เดือนก็น่าจะเริ่มทยอยให้เห็นเรือนจริงกันบ้างแล้วนะครับแล้วถ้าเกิดมีโอกาสได้เห็นเรือนจริงเมื่อไหร่หรือว่าได้จับเรือนจริงก็จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อนๆชอบเรือนไหนกันบ้างคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้ผมนิดกับรายการ Time Machine ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยครับสวัสดีครับ